ในหัวข้อที่2นี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของ definite integral นะครับก็เราจะมาเปิดเรื่องด้วยของพื้นที่ใต้กราฟนะครับแล้วก็จะไปพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติของ indefinite integration สมมุติว่าถ้าเรามีกราฟนะครับ y เท่ากับ f(x) แล้วก็มีช่วงปิด a ปิด b อยู่นะครับตามนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการหาพื้นที่ใต้กราฟบริเวณตรงนี้นะครับทางหนึ่งที่เราทำได้นะครับก็เราจะมาประมาณค่าของพื้นที่ใต้กราฟบริเวณตรงนี้แทนนะครับซึ่งเทคนิคในการประมาณค่าของพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยนะครับก็คือเราจะแบ่งช่วงปิด a ปิด b เนี่ยออกเป็นช่วงย่อยๆด้วยกันนะครับอย่างอันนี้เนี่ยเราแบ่งช่วงปิด a ปิด b ออกเป็นทั้งหมด12ช่วงย่อยนะครับแล้วเสร็จแล้วนะครับสเต็ปที่2ก็คือว่าเราจะสร้างไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับโดยให้ความสูงของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยขึ้นไปชนกราฟนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอย่างรูปอันนี้เนี่ยมุมซ้ายมือของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับมันจะขึ้นไปชนกราฟทั้งหมดเลยนะฮะเสร็จแล้วสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมันหาพื้นที่ได้ง่ายถูกไหมฮะดังนั้นเราก็เลยเอาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าชิ้นที่1บวกชิ้นที่2บวกชิ้นที่3บวกชิ้นที่4ไปเรื่อยจนถึงชิ้นสุดท้ายนะครับทำให้เราได้ค่าประมาณของพื้นที่ใต้กราฟบริเวณนี้ออกมานั่นเองนะฮะทีนี้ในการสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับมันก็จะมีวิธีการสร้างอยู่หลายๆแบบด้วยกันนะครับแบบที่1อย่างรูปอันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามุมซ้ายของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยจะไปชนกราฟนะครับแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นวิธีสี่เหลี่ยมทางซ้ายนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า left rectangle นะครับส่วนอันนี้เป็นมุมขวาของสี่เหลี่ยมนะครับขึ้นไปชนกราฟเพราะฉะนั้นเขาก็จะเรียกว่าเป็นright rectangle นะครับแล้วก็อันนี้จุดตรงกลางขึ้นไปชนกราฟนะครับก็จะเรียกเป็นmidpoint rules นะครับอันนี้จะเรียกแตกต่างนิดนึงนะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับสมมุติว่าเขาต้องการประมาณค่าพื้นที่ใต้กราฟของฟังก์ชัน x กำลัง3บวก 3x บนช่วงปิด0ปิด4นะครับโดยให้แบ่งช่วงปิด0ปิด4อันนี้เนี่ยออกเป็น4ช่วงย่อยๆเท่าๆกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีช่วงปิด0ปิด4อันนี้0อันนี้4นะครับก็แบ่ง0ถึง4เนี่ยออกเป็น4ช่วงย่อยๆนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็เรียกไอ้เจ้าจุดตรงนี้ครับว่าเป็นจุด x 0 x 1 x 2 x 3แล้วก็ x 4นะฮะทีนี้ก็มาเซตอัพครับในการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็คือกว้างคูณกับสูงนะครับทีนี้ความกว้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นเดลต้า x นะฮะซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันจะกว้างเท่าๆกันนะครับซึ่งก็คือเท่ากับ1หน่วยนะครับเพราะฉะนั้นเดลต้า x ของเราก็คือเป็น b ลบ a หารด้วย n นะครับเพราะฉะนั้น b ของเราก็คือ4 a ของเราก็คือ0นะครับ n ของเราในกรณีนี้ก็คือเท่ากับ4ช่วงย่อยนะครับเพราะฉะนั้นเดลต้า x ของเราก็คือเท่ากับ1หน่วยนั่นเองนะฮะดังนั้นในการประมาณค่าพื้นที่นะครับก็เอาสี่เหลี่ยมชิ้นที่1ก็ความสูงของสี่เหลี่ยมก็คือสี่เหลี่ยมจะต้องไปชนฟังก์ชันถูกไหมฮะดังนั้นก็ใช้เป็นค่าของฟังก์ชันที่จุดไหนสักจุดหนึ่งนะครับคูณอยู่กับความกว้างของฐานของสี่เหลี่ยมนะครับก็คือบริเวณตรงนี้นะครับชิ้นที่2ก็ลักษณะเดียวกันครับความสูงของสี่เหลี่ยมคูณอยู่กับความกว้างของสี่เหลี่ยมนะครับบวกกับชิ้นที่3ของสี่เหลี่ยมก็คือความสูงของสี่เหลี่ยมคูณอยู่กับความกว้างของสี่เหลี่ยมแล้วก็บวกกับสี่เหลี่ยมชิ้นที่4นะครับก็คิดในลักษณะเดียวกันซึ่งผมก็ทำการsimplify นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าไอ้เจ้า x 1ลบ x 0 x 2ลบ x 1พวกนี้เนี่ยนะครับมันก็คือ delta x ซึ่งมีค่าเท่ากันหมดทุกๆช่วงนะฮะดังนั้นไอ้เจ้า delta x ของเราก็คือมีค่าเท่ากับ1นะครับผมก็เลยแทนค่าไปเจ้านี้ก็เท่ากับ1 1 1 1ทำให้ได้ว่าโอเคพื้นที่ของเรานะครับก็สามารถประมาณได้ด้วยค่าของฟังก์ชันที่จุด x 1 star เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันครับว่าเราใช้ x 1 star เป็นค่าตรงไหนนะครับบวกกับค่าของฟังก์ชันที่จุด x 2 star บวกกับค่าของฟังก์ชันที่จุด x 3 star บวกกับค่าของฟังก์ชันที่จุด x 4 star นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสี่เหลี่ยมทางซ้ายก็คือใช้มุมซ้ายของช่วงย่อยเนี่ยนะครับในการวัดความสูงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีช่วงย่อยเป็นแบบนี้นะครับเป็นจุด xi ลบ1จนถึง xi ลักษณะแบบนี้สี่เหลี่ยมทางซ้ายเนี่ยก็คือเขาจะใช้จุดตรงนี้นะครับในการวัดความสูงของสี่เหลี่ยมย่อยนะฮะดังนั้นช่วงแรกนะครับก็คือตั้งแต่ x 0จนถึง x 1นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้เป็น x 0ช่วงที่2นะครับตั้งแต่ x 1จนถึง x 2เขาก็ใช้เป็น x 1ช่วงที่3ก็คือตั้งแต่ x 2จนถึง x 3นะครับเขาก็ใช้เป็นวัดความสูงที่จุด x 2นะครับแล้วก็สุดท้ายก็วัดความสูงที่จุด x 3นะครับทีนี้ก็ทำการแทนค่านะครับปรากฏว่าได้พื้นที่ออกมาประมาณ54หน่วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสี่เหลี่ยมทางขวานะครับก็คือใช้มุมทางขวามือตรงนี้ในการวัดความสูงนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงแรกถ้าเกิดว่าอยู่ระหว่างช่วงปิด x 0จนถึงปิด x 1นะครับก็ใช้ x 1ในการวัดความสูง
ช่วงถัดมาก็ลักษณะเดียวกันครับใช้ที่ x 2 x 3แล้วก็ x 4เป็นต้นนะครับทีนี้แทนค่าออกมาสี่เหลี่ยมทางขวาจะได้ค่าประมาณออกมาเป็น130หน่วยนะฮะแล้วก็ถ้าใช้จุดกึ่งกลางนะครับก็ถ้าช่วงของเราเป็นตรงนี้นะครับเป็น xi ลบ1กับ xi นะครับเพราะฉะนั้นจุดกึ่งกลางตรงนี้ก็คือเป็น xi ลบ1บวก xi นะครับแล้วก็คูณด้วยเศษ1ส่วน2อันนี้เป็นจุดกึ่งกลางนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่บนช่วงปิด x 0จนถึงปิด x 1นะครับกึ่งกลางก็เอาขอบปลายบวกกันแล้วก็หาร2นะครับถัดมาก็ลักษณะเดียวกันนะครับทำแบบนี้ทุกๆช่วงซึ่งก็กดเครื่องคิดเลขหาค่าของฟังก์ชันออกมานะครับก็จะได้ออกมาเป็นทั้งหมด86หน่วยด้วยกันนะฮะทีนี้คำถามถัดมาก็คือว่าตอนนี้เราได้ค่าประมาณแล้วเราจะปรับปรุงค่าประมาณได้ยังไงนะครับทางหนึ่งที่ทำได้ก็คือว่าเราอาจจะเปลี่ยนแทนที่เราจะใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยในการประมาณค่าเราอาจจะเปลี่ยนเป็นรูปอื่นก็ได้ครับอย่างเช่นเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอย่างรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับสี่เหลี่ยมทางซ้ายหรือสี่เหลี่ยมทางขวาเนี่ยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นสี่เหลี่ยมทางขวาสำหรับแท่งเนี้ยจะเห็นได้ว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยให้ค่าประมาณที่ดีกว่านะครับก็เพราะว่าไอ้เจ้าพื้นที่ส่วนเกินตรงนี้มันเกินไม่ได้เยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูคือเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับสูงคูณอยู่กับผลบวกของด้านคู่ขนานนะฮะเพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับความสูงของสี่เหลี่ยมเรามองตรงนี้เป็นความสูงนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นความกว้างช่วงนั่นเองก็คือเดลต้า x คูณอยู่กับผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือค่าของฟังก์ชันทั้ง2จุดตรงนี้นะฮะเพียงแค่ว่าตรงนี้มันด้านนี้มันยาว0หน่วยนะฮะเพราะฉะนั้นด้านคู่ขนานก็เป็น f 0บวกกับ f 1นะครับชิ้นที่2ก็เป็นเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับสูงก็คือคูณอยู่กับเดลต้า x แล้วก็คูณอยู่กับผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือเป็น f 1บวกกับ f 2นะครับชิ้นที่3ชิ้นที่4ก็คิดในลักษณะเดียวกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าใช้สี่เหลี่ยมคางหมูในการคำนวณก็จะได้ค่าประมาณออกมาเป็น92นะครับทีนี้ถ้าเรามาลองเปรียบเทียบกันครับว่าค่าประมาณที่ได้อันไหนมีความแม่นยำมากกว่าหรือน้อยกว่ากันนะครับซึ่งผมให้มาว่าค่าจริงเนี่ยมันคือ88หน่วยนะครับซึ่งค่าประมาณที่ได้ผมสรุปมาไว้แล้วตรงนี้นะครับก็สี่เหลี่ยมทางซ้ายได้54สี่เหลี่ยมทางขวาได้เป็น130นะครับมิดพอยต์ได้86สี่เหลี่ยมคางหมูได้เป็น92นะครับก็อันนี้เป็น error นะครับเป็น absolute error เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า mid point กับเจ้าสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยให้ค่าประมาณที่ได้ออกมาค่อนข้างดีมากนะฮะแล้วก็ค่าประมาณที่ได้ออกมาจากสี่เหลี่ยมทางซ้ายกับสี่เหลี่ยมทางขวาเนี่ยจะออกมาไม่ค่อยดีนะครับอีกหนทางหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับก็คือเราสามารถเพิ่มจำนวนช่วงย่อยเข้าไปได้นะฮะผมยกตัวอย่างเช่นรูปอันนี้นะครับก็คือว่าถ้า4ช่วงย่อยเนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะมี error จากการประมาณค่าเยอะแยะไปหมดเลยตรงนี้ก็เกินเยอะตรงนี้ก็เกินเยอะตรงนี้ก็ขาดเยอะตรงนี้ก็ขาดเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราแบ่งจำนวนช่วงย่อยให้มันเยอะขึ้นนะครับจาก4เป็น16อันนี้ก็เกินขึ้นมานิดนึงนะครับตรงนี้ก็ขาดนิดนึงนะฮะหรือถ้าเกิดว่าเพิ่มให้มันมากๆเป็น64ก็ค่าที่มันเกินก็จะยิ่งน้อยลงไปอีกนะครับค่าที่มันขาดก็จะยิ่งน้อยลงไปอีกเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นการเพิ่มจำนวนช่วงย่อยก็สามารถที่จะปรับปรุงค่าประมาณได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้พื้นที่จริงๆทำยังไงนะครับจากรูปเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ายิ่งเราเพิ่มจำนวนช่วงย่อยมากขึ้นเท่าไหร่ค่าประมาณที่ได้เนี่ยยิ่งถูกต้องมากขึ้นเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการของเขาก็คือว่าA คือพื้นที่นะครับ Sn ตรงนี้ก็คือเป็นค่าประมาณที่เกิดจากการรวมสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กๆเข้าด้วยกันนะครับซึ่งในกรณีนี้ผมสมมุติว่าสี่เหลี่ยมแต่ละแท่งเนี่ยนะครับความกว้างของมันเท่ากันก็คือเป็นเดลต้า x นะฮะเพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมแท่งที่1เนี่ยก็คือกว้างคูณสูงบวกกับสี่เหลี่ยมแท่งที่2ก็คือกว้างคูณสูงบวกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนถึงชิ้นสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าประมาณของพื้นที่แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ออกมาเป็นพื้นที่จริงๆสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ take limit เข้าไปครับโดยให้ n เนี่ยมันเข้าใกล้ infinity ซะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าถ้า n ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งเราแบ่งจำนวนช่วงย่อยมากขึ้นเท่าไหร่พื้นที่ที่เราได้ออกมาเนี่ยจะยิ่งมีความถูกต้องมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นถ้า n จำนวนช่วงย่อยเนี่ยนะครับเพิ่มไปเรื่อยๆจนเข้าใกล้อนันต์ดังนั้นตัวเลขที่เราได้ก็จะต้องมีค่าเข้าใกล้กับค่าของพื้นที่จริงๆนั่นเองนะฮะเราก็เลยได้ทฤษฎีตัวนี้ออกมานะครับว่าถ้าเกิดว่าฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องแล้วก็มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับบนช่วงปิด a ปิด b การหาพื้นที่นะครับก็คือ
สามารถหาได้จากลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้อินฟินิตนะครับของผลบวกของค่าของฟังก์ชันนะครับคูณอยู่กับเดลต้า x อันนี้สมมุติให้แบ่งช่วงย่อยแต่ละช่วงย่อยเนี่ยมีขนาดเท่ากันนะฮะอันนี้ก็แนะนำ definition อันนึงนะครับเขาบอกว่าถ้าฟังก์ชัน f นะครับเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องบนช่วงปิด a ปิด b นะครับแล้วก็ถ้าเราทำการแบ่งไอ้เจ้าปิด a ปิด b ตรงนี้เนี่ยออกเป็น n ชิ้นย่อยๆด้วยกันนะครับโดยที่ความกว้างช่วงเนี่ยก็คือเท่ากับเดลต้า x นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเลือก xi star ขึ้นมา1ตัวนะครับในช่วงย่อยอันนั้นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าผลบวกของ f xi star คูณอยู่กับเดลต้า x เนี่ยนะครับเราจะเรียกผลบวกตัวนี้ว่าเป็นผลบวกรีมันนะฮะดังนั้นไอ้เจ้าทฤษฎีตัวตรงนี้นะครับก็คือก้อนนี้จริงๆแล้วก็คือผลบวกรีมันนั่นเองนะฮะทีนี้ก็มาสู่นิยามครับของการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตนะครับนิยามของการอินทิเกรตจำกัดเขตเนี่ยคล้ายคลึงกับวิธีการหาพื้นที่อย่างมากนะฮะเพียงแค่เอาเงื่อนไขอันนึงออกไปเท่านั้นเองคือก่อนหน้านี้เนี่ยในการหาพื้นที่เขามีเงื่อนไขอันนึงครับก็คือว่า f(x) เนี่ยมันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เมื่อ x เนี่ยอยู่ในช่วงปิด a ปิด b นะครับการนิยามของ definite integral ของ f นะครับบนช่วงปิด a ปิด b เนี่ยใช้สัญลักษณ์เป็นตัวนี้นะครับแต่ว่า f อันนี้เนี่ยสามารถเป็นบวกหรือติดลบก็ได้นะครับไม่มีปัญหาการอินทิเกรตจำกัดเขตของ f(x) ตั้งแต่ a ถึง b นะครับก็คือเป็นลิมิตของผลบวกรีมันนะครับเมื่อ n เข้าใกล้อินฟินิตี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นลิมิตปุ๊บมันก็จะมีคำว่าลิมิตมีค่ากับลิมิตไม่มีค่านะฮะถ้าลิมิตตรงนี้มีค่าเขาจะเรียกว่าเจ้า f ตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่าเป็น integrable นะครับก็คือสามารถอินทิเกรตได้นะครับแต่ว่าถ้าอินทิเกรตไม่ได้ก็คือnot integrable นะฮะใน process ตรงนี้นะครับเขาก็จะเรียกว่าเป็น definite integration นะครับก็คือการสไลด์หน้านี้นะครับเราก็เลยมาสร้างทฤษฎีที่เราพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับโดยเขียนให้อยู่ในรูปของการอินทิเกรตจำกัดเขตนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราหาพื้นที่ใต้กราฟเราเขียนบอกว่าพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยสามารถหาได้จากการเทคลิมิตของผลบวกรีมันนะครับซึ่งไอ้เจ้าลิมิตของผลบวกรีมันอันนั้นเนี่ยนะครับก็คือไอ้เจ้าตัวอินทิเกรตจำกัดเขตตัวตรงนี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าต่อเนื่องแล้วก็ f มากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับบนช่วงปิด a ปิด b การหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับก็คือแค่อินทิเกรตตั้งแต่ a จนถึง b ของ f(x) dx นะครับการอินทิเกรตเนี่ยไม่ว่าจะอินทิเกรตเทียบกับตัวแปรไหนก็ตามนะครับมีความหมายเหมือนกันนะฮะไม่ได้ทำให้โจทย์ยากขึ้นหรือง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเจอโอเคอินทิเกรตเทียบ x มันมีความหมายเหมือนกับอินทิเกรตเทียบ t แล้วก็มีความหมายเหมือนกับอินทิเกรตเทียบอะไรก็แล้วแต่นะครับ